มาถึงเอพิโซดที่3ของทริปแคนาดาครับซึ่งเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปกับขบวนรถไฟ The Canadian ซึ่งจะเป็นการเดินทาง5วัน4คืนจากแวนคูเวอร์ไปโตรอนโตครับซึ่งฟุตเทจที่ถ่ายทำมาของเอพิโซดนี้มีหลายร้อยฟุตเทจเลยครับหากจะทำให้อยู่ในเอพิโซดเดียวก็อาจจะทำให้วิดีโอนั้นยาวมากดังนั้นเอพิโซด3นี้จึงอาจจะต้องแบ่งออกเป็นหลายพาร์ทครับสำหรับพาร์ทแรกก็จะเป็นการเดินทางจากโรงแรมไปยัง Pacific Central Station เพื่อขึ้นขบวนรถไฟ The Canadian ซึ่งผมก็จะพาไปชมห้องพักและบรรยากาศในการเดินทางในวันแรกครับไปชมกันได้เลยครับหลังจากที่เช็คเอาท์จากโรงแรมผมก็เดินไปที่สถานี Grandview เพื่อไปขึ้นเมโทรสาย Expo Line ไปยัง Pacific Central Station ครับสถานีเมโทรมันก็ไม่ได้มีบันไดเลื่อนหรือลิฟต์ทุกทางเข้าออกครับเดี๋ยวจะต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องถ่ายตอนเดินตอนเข้าตอนออกมาด้วยเหตุผลแรกก็คือมันเป็นข้อมูลให้คนที่มีแผนที่จะมาได้เห็นสภาพแวดล้อมครับแล้วก็ขั้นตอนการเดินทางต่างๆและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือทุกวิดีโอของผมใน YouTube ก็เป็นเหมือนบันทึกการเดินทางของผมครับผมก็อยากที่จะเก็บรายละเอียดการเดินทางที่ผมได้ผ่านได้พบเอาไว้ในวิดีโอครับวันนี้ผมจะใช้เมโทรแค่ไปสถานีรถไฟผมก็เลยจะซื้อตั๋วแบบเที่ยวเดียวครับจากสถานี Grandview นั่งแค่2สถานีไปลงสถานี Main Street Science World ครับเดินข้ามถนนไปแล้วก็เดินผ่านสวนอีกนิดหน่อยก็จะพบกับสถานี Pacific Central ครับฝนก็ตกตั้งแต่เช้าครับกว่าจะเดินถึงก็เปียกไปพอสมควรเลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในสถานีกันเลยสถานี Pacific Central เมืองแวนคูเวอร์รัฐบริติชโคลัมเบียสร้างขึ้นในปี 1919 โดยบริษัท Canadian Northern Railway มีสถาปัตยกรรมแบบ Neo-Classical Revival เดิมทีสถานีนี้เป็นสถานีปลายทางตะวันตกของเส้นทางรถไฟ Canadian Northern Railway ครับต่อมาได้กลายเป็นสถานีหลักสำหรับรถไฟโดยสารระหว่างเมืองที่ให้บริการโดย Via Rail Canada และ Amtrak Cascade ที่วิ่งไปยังซีแอตเทิลแล้วก็พอร์ตแลนด์ในสหรัฐอเมริกาครับ
ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสครับสถาปัตยกรรมของสถานีรวมถึงม้านั่งต่างๆก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟในสมัยก่อนครับด้านขวาตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นรถไฟครับก็จะเป็นทั้งทางเข้าของ Via Rail แคนาดาและ Amtrak ที่ข้ามไปฝั่งอเมริการถไฟโดยสารของแคนาดาจะให้บริการโดย Via Rail ซึ่งก็รวมถึงขบวน The Canadian ที่ผมจะเดินทางวันนี้ด้วยครับร้านอาหารเดียวที่ผมเห็นในสถานีก็เห็นจะเป็นร้าน A&W ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีก็เลยจะแวะไปกินเบอร์เกอร์ซะหน่อยเบอร์เกอร์ของ A&W ดูน่ากินมากเลยครับซึ่งก็แน่นอนว่าต้องกินคู่กับรูทเบียร์ครับสมัยก่อน A&W ก็มีอยู่ในประเทศไทยครับแต่ก็ปิดไปน่าจะสัก2 ปีได้แล้วมั้งครับพอทานเสร็จแล้วก็เห็นว่าเคาน์เตอร์ดรอปกระเป๋าเปิดแล้วครับเดี๋ยวจะเอากระเป๋าเดินทางไปดรอปก่อนHead over to ticketing there, and they'll put that in the system. And you're going to come here at 1 o'clock for check-in. Thank you. ดรอปกระเป๋าตัวนี้เสร็จแล้วเขาก็จะให้ไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งเพื่อเอากระเป๋าเข้าระบบครับระหว่างการเดินทางก็จะต้องเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาของใช้จำเป็นในระยะเวลา4 คืนนี้มาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าหิ้วหรือกระเป๋า carry on ครับตอนนี้เขาก็เริ่มให้เข้าแถวเช็คอินแล้วครับระหว่างที่รออยู่ในแถวเขาก็จะมีป้ายบอกว่ารถไฟจะออกจากชานชาลา 5แล้วก็ตู้ต่างๆในขบวนรถนี้จะมีอะไรบ้างซึ่งก็ประกอบด้วยหัวรถจักร2 คันแล้วก็มีตู้โดยสารตู้สัมภาระตู้เสบียงตู้ชมวิวอีก14 คันครับหลังจากที่เช็คอินเสร็จแล้วเขาก็จะให้จองรอบอาหารค่ำแล้วก็เข้าไปรอขึ้นขบวนรถที่ Panorama Lounge ครับ Cart 11 number 4. Okay. So if you'd just like to stand behind her. Thank you. So tonight we have 3 sittings for dinner. First one's at 5, second one approximately 6:45, and the last one at 8:30. The second one. All right, so when you hear the second call for dinner, come on down to the dining car. Thank you. Hello, may I see the ticket? Okay. This way, and we have this outside. ที่นั่งภายใน Panorama Lounge มีไม่มากครับส่วนใหญ่ที่นั่งจะอยู่ที่ Patio ด้านนอกใน Lounge ก็จะมีกาแฟแล้วก็ขนมขบเคี้ยวเล็กน้อยครับที่นั่งบริเวณ Patio ก็จะอยู่ติดกับชานชาลาเลยแต่ก็ไม่หนาวครับเพราะว่ามีเครื่องทำความร้อนอยู่ด้วย
ระหว่างรอก็นั่งจิบกาแฟดูรถไฟไปครับพอได้เวลาเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้ไปขึ้นขบวนรถครับตู้โดยสารของรถไฟขบวนนี้จะเป็นสเตนเลสครับจากที่หาข้อมูลมาก็ใช้งานมา70 ปีได้แล้วครับแต่ก็มีการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดีทั้งภายนอกและภายในแต่ละตู้โดยสารเขาก็จะมีชื่อด้วยครับอย่างคันของผมจะชื่อเบลแมนเนอร์ซึ่งตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่อเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลผู้คิดค้นโทรศัพท์ซึ่งก็มีสัญชาติแคนาเดียนด้วยครับที่แคนาดาสถานีส่วนใหญ่จะเป็นชั้นชลาต่ำก็จะต้องปีนขึ้นรถไฟแบบนี้ครับ Number 11 right 11 right here to the right hand side. Hello. Part of the car. Nice and safe on board. 11. Seat 4 4. And up Yes. the bag. Very good. Once you're all Stop into the left there. Second on your left. FP1. ห้องของผมจะเป็นห้องหมายเลข 4 ครับ What you do? เจ้าหน้าที่ประจำตู้โดยสารเขาก็มาขอให้ผมไปเป็นผู้ช่วยสำหรับการเปิดประตูตู้โดยสารในสถานการณ์ฉุกเฉินคล้ายๆกับคนที่นั่งอยู่แถว exit row บนเครื่องบินเลยครับ And there's a little thing right here. Think you'd be okay with that? Yeah Yeah? you Sure you let me try Yeah, sure. Start with that. ผมก็ขอลองเปิดดูบ้าง Down here Lift it in. There you go. That's that. Perfect. That's it. Now you'll have to be stepping off of it here. Yeah. There you go. That's all there is to it. Are you okay with that? Yeah. พามาชมห้องพักกันครับ ห้องพักของผมเป็นแบบ Cabin for One ตามชื่อเลยครับ ก็คือสามารถอยู่ได้คนเดียว ที่นั่งเป็นเบาะหนังขนาดใหญ่ครับ มีที่วางแขนที่สามารถพับได้ ข้างๆก็จะมีไฟอ่านหนังสือ ฝั่งตรงข้ามของที่นั่งก็จะมีกระจกบานใหญ่ มีอ่างล้างมือแล้วก็มีก๊อกน้ำดื่ม ข้างล่างก็จะมีที่วางขา หัวก๊อกที่อยู่ติดกับผนังจะเป็นก๊อกน้ำดื่มครับ อ่างล้างมือก็จะมีฝาปิดที่สามารถพับลงมาเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆได้ครับ ข้างๆอ่างล้างมือก็จะมีที่วางผ้าเช็ดมือ สบู่ มีทิชชู่แล้วก็แก้วพลาสติก ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกระดาษชำระและถังขยะ ในห้องนี้ก็จะมีโถส้วมอยู่ในห้องด้วยครับ ใช้ถ่ายเบาก็โอเคอยู่ ในแต่ละตู้โดยสารก็จะมีห้องส้วมและห้องอาบน้ำส่วนกลางอยู่ด้วยครับ บนเพดานก็มีไฟส่องสว่าง มีช่องแอร์แล้วก็มีพัดลม มีที่แขวนเสื้ออยู่ตรงผนัง ตรงเสาก็จะมีที่ปรับความแรงของช่องแอร์ ปุ่มเรียกพนักงาน สวิตช์ไฟเพดาน และสวิตช์ไฟกระจก ถัดลงมาก็จะเป็นสวิตช์พัดลมและช่องเสียบไฟครับ ใต้ที่นั่งก็สามารถเก็บของได้ แต่กระเป๋าใบใหญ่จะใส่ไม่ได้ครับ สวิตช์ก็จะเป็นแบบดันขึ้นดันลงครับ ผ
พัดลมมีแค่สปีดเดียวซึ่งก็เสียงดังพอสมควรครับที่แขวนเสื้อมันก็จะเป็นช่องที่สามารถสอดเสื้อเข้าไปได้ครับส่วนตรงผนังก็จะมีกระเป๋าเก็บของได้เล็กๆน้อยๆครับที่ด้านบนเพดานก็ยังจะมีที่เก็บของครับซึ่งก็จะมีชุดผ้าเช็ดตัวสำหรับอาบน้ำเตรียมไว้ให้อยู่ครับกล่องนี้ก็สามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆครับแต่ไม่สามารถล็อกได้นะครับหน้าต่างจะเป็นกระจกที่ไม่สามารถเปิดได้แล้วก็มีม่านที่สามารถดึงปิดลงมาครับสำหรับประตูห้องก็สามารถเลื่อนเปิดปิดแล้วก็ล็อกจากด้านในได้เท่านั้นหรือจะสามารถเปิดประตูห้องไว้แล้วก็ลูดม่านปิดไว้เฉยๆก็ได้ครับรถไฟออกจากสถานี Pacific Central เวลา 15 นาฬิกาตรงเวลาครับYou must wear shoes. Must be stored in the designated area. Please be advised that smoking tobacco, e-cigarettes, and cannabis is strictly prohibited on board the train and on the station platform. Crew members will keep you informed of stops and designated smoking areas along the way. Do not hesitate to ask any crew member questions you may have. เดี๋ยวผมจะสาธิตการปรับที่นั่งเป็นที่นอนครับเริ่มจากบิดตัวล็อกแล้วก็ดึงที่นอนลงมามันอาจจะหนักนิดนึงครับแต่ก็มีสปริงคอยพยุงอยู่พอพับลงมาแล้วมันก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงปลายเตียงสำหรับการเก็บที่นอนก็แค่ปลดตัวล็อกครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็สามารถยกพับเก็บขึ้นไปได้เลยพอดันเก็บเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็บิดตัวล็อกครับรถไฟก็ออกมาจากสถานีได้สักพักหนึ่งแล้วกำลังจะข้ามเฟรเซอร์ริเวอร์ครับรถไฟก็กำลังรอข้ามสะพาน New Westminster Bridge ซึ่งก็เป็นสะพานที่หมุนได้หรือ Swing Bridge ครับตอนนี้รถไฟกำลังจอดรอให้เรือทรายวิ่งผ่านไปก่อนครับพอเรือทรายวิ่งผ่านไปแล้วสะพานก็ค่อยๆหมุนปิดครับพอสะพานปิดเรียบร้อยแล้วรถไฟก็เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นสะพานก็สามารถมองเห็นหัวรถจักรที่อยู่บนสะพานแล้วครับรถไฟก็ข้ามสะพานไปช้าๆครับแต่นี่เร่งภาพให้เร็วขึ้นก็ขอลาเมืองแวนคูเวอร์ณตอนนี้ครับ
สำหรับวิวในบ่ายวันนี้ก็จะเป็นป่าและชุมชนสลับกันไปครับนั่งชมวิวพร้อมกับกินขนมของทีมฮอร์ตันไปด้วยครับระหว่างทางก็จะมีพวกลานคอนเทนเนอร์อยู่ตลอดทางครับเพราะว่าแคนาดาก็ใช้การขนส่งสินค้าด้วยรถไฟคล้ายๆกับที่อเมริกาสำหรับรถไฟขบวน The Canadian เริ่มให้บริการโดยบริษัท Canadian Pacific Railway หรือ CPR เมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 1955 ครับหรือเมื่อประมาณ 70 ปีที่แล้วโดยวิ่งระหว่างมอนทรีออล โตรอนโต และแวนคูเวอร์ครับโดยในปี 1978 Via Rail Canada ก็ได้เข้าซื้อกิจการแล้วก็ดำเนินการเดินรถไฟขบวนนี้ต่อซึ่งในปี 1990 Via Rail ก็ได้เปลี่ยนเส้นทางให้เหลือเพียงระหว่างโตรอนโตและแวนคูเวอร์เท่านั้นครับสำหรับตัวรถโดยสารก็เป็นตัวถังสแตนเลสสตีลสั่งทำพิเศษจากบริษัทบัสคอมพานีในช่วงทศวรรษที่ 1950 ซึ่งรวมถึงรถโดมชมวิวที่เป็นเอกลักษณ์ของขบวนนี้ด้วยครับรถไฟก็จะวิ่งข้ามแม่น้ำหรือผ่านทะเลสาบต่างๆแล้วก็ป่าฝนของรัฐบริติชโคลัมเบียไปตลอดบ่ายวันนี้เลยครับถ้านั่งในห้องเบื่อแล้วก็สามารถขึ้นไปนั่งที่โดมคาร์ได้ครับซึ่งจะเป็นตู้โดยสารที่มีหลังคาเป็นโดมกระจกทำให้สามารถมองเห็นวิวได้ทุกด้านเลยแต่วันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันก็เลยทำให้เห็นวิวได้ไม่ชัดเท่าไหร่ครับรถไฟก็จะข้ามแม่น้ำไปมาซึ่งแม่น้ำนี้ก็ยังคงเป็นแม่น้ำเฟรเซอร์ครับถ่ายมุมนี้ก็เหมือนนั่งในรถเลยครับที่ด้านล่างของโดมคาร์ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็โต๊ะที่สามารถมานั่งเล่นได้ครับเขาก็จะมีเกมมีจิ๊กซอว์หมักลุกเตรียมไว้ให้ด้วยครับที่โดมคาร์ก็จะมีมุมขนมผลไม้ชากาแฟที่สามารถหยิบทานได้ตลอดเลยครับเนื่องจากรถไฟใช้เวลาเดินทางหลายวันทาง Via Rail เขาก็จะมีกิจกรรมที่จัดไว้ให้ผู้โดยสารสามารถมาจอยได้ตลอดการเดินทางครับเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปพักผ่อนที่ห้องแล้วครับวันแรกก็ยังมีหลงทิศทางหลงตู้โดยสารอยู่ครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบ2หรือ3คนครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Cabin for One ซึ่งในตู้หนึ่งก็จะมี4ห้องครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตู้โดยสารก็จะเป็นที่นั่งแบบเบิร์ดแบบเดียวกันกับตู้นอนชั้น2ที่ประเทศไทยครับในช่วงที่จัดเป็นที่นั่งก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่กลางคืนที่จัดเป็นที่นอนก็จะมีม่านปิดครับพามาดูห้องน้ำส่วนกลางครับนั่งชมวิวรอรอบอาหารเย็นครับเวลานั่งรถไฟนานๆก็อาจจะเบื่อได้ก็แนะนำว่าเอาหนังสือมาอ่านหรือโหลดหนังหรือ YouTube มาดูแก้เบื่อครับตอนนี้ผมก็มานั่งรอเรียกให้เข้าไปทานอาหารที่ Dining Car ครับซึ่งผมจองไว้เป็นรอบที่2เวลา 18:30 น.นี่ก็คือใบจองรอบทานอาหารระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ก็เอาคานาเป้กับแชมเปญมาเสิร์ฟก่อนครับพอถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็จะจัดที่นั่งให้ครับถ้าเดินทางคนเดียวแบบผมก็ต้องทานอาหารร่วมกับคนอื่นครับซึ่งโต๊ะหนึ่งก็จะนั่ง4คนซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารก็ผ่านวิวสวยๆพอดีเลยครับแต่ก็เสียดายที่ถ่ายมาได้แค่นี้เพราะว่าไม่ได้นั่งริมหน้าต่างจริงๆผมชอบการทานอาหารแบบ Amtrak มากกว่าครับเพราะว่าสามารถเลือกที่จะทานที่ห้องได้ด้วยก็สามารถถ่ายวิวถ่ายอะไรได้รวมถึงเหมาะกับคน Introvert แบบผมด้วยครับเมนูวันนี้ก็จะมีเนื้อแกะแซลมอนไก่แล้วก็มังสวิรัติครับมื้อเย็นวันนี้ผมก็เลือกทานเป็นแซลมอนย่างครับส่วนของหวานก็จะเป็นช็อกโกแลตเค้กซึ่งมีให้กินทุกวันครับก่อนเข้านอนก็มาอาบน้ำก่อนครับห้องน้ำก็จะแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งข้างในส่วนเปียกก็จะมีฝักบัวครับแล้วก็เวลาอาบน้ำก็ต้องคอยกดปุ่มเปิดน้ำเอาไว้อยู่เรื่อยๆครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็มานอนดูข่าวใน YouTube ที่ดาวน์โหลดมาเพราะว่าระหว่างทางบนรถไฟจะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ครับส่วน Wi-Fi นี้ไม่มีอยู่แล้วครับก็ขอราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้ครับสำหรับพาร์ทต่อไปก็จะเริ่มต้นด้วยวันที่2ของการเดินทางบนขบวนรถไฟเดอะแคนาเดียนซึ่งขบวนรถก็จะเข้าสู่รัฐอัลเบอร์ตาแล้วก็จะได้มีโอกาสเดินเล่นที่เมืองแจสเปอร์ที่อยู่ใจกลางแคนาเดียนร็อกกี้ด้วยครับรอติดตามชมตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ